ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะยิ่งสัตว์เหล่านั้นอยู่ในช่วงความเป็นความตายอยู่หน้าเขียงเป็นต้นเนี่ยถ้าเราได้สละทรัพย์ของเราซื้อไปปล่อยไม่ว่าจะที่วัดหรือที่เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้เนี่ยบุญจากการให้ชีวิตสัตว์เหล่านี้เนี่ยก็จะหนุนนำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวปลอดภัยและรายล้อมไปด้วยมิตรที่ดีนะแล้วก็จะไม่มีใครเนี่ยคอยมาคิดทำร้ายทำลายชีวิตเราฝากไว้นะในแต่ละวันหมั่นหาเวลาทำบุญให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน